สวัสดีครับพบกับผมช่างวีบบางวันนี้จะมารีวิวพัดลมที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตแบบพรีออเดอร์สั่งไป2 เดือน2ตัวนี้ก็ราคาประมาณ800มีค่าส่งอีกเพิ่มมาอีก89 บาทเป็น889เดี๋ยวมาดูกันว่าของจะดีไหมเดี๋ยวจะทำการประกอบให้ดูนะครับเผื่อแม่บ้านคนไหนซื้อมาประกอบเองไม่เป็นนะครับไม่มีพ่อบ้านอยู่ที่บ้านก็ดูคลิปนี้ประกอบง่ายๆเลยครับครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ทำการประกอบเลยครับSound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데도 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나 봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey hey yeah yeah I can't control 생각했는데
추억이 잠시 널 떠올린 거야 Still believe fine hey, hey, yeah. I can't control hey, hey, yeah. I miss you baby yeah, yeah, yeah. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 ครับสำหรับตัวแรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูตัวที่สองก็เหมือนเดิมครับเหมือนตัวที่หนึ่งทำให้ดูเป็นรอบที่สองจะได้จำได้นะครับ Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐 자꾸 뒤척이게 돼 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의
ตัวที่สองก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ Ain't nobody stopping me. But